สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับผม ISR Tactical นะครับวันนี้เราจะมาซ้อมยิงกันนะครับด้วยการยิงดับเบิลแท็บนะครับกับอีก1 Headshot นะครับจำนวน2เป้านะครับแล้วเราก็จะมายิงอีก7เพจนะครับผมเดี๋ยวการซ้อมเป็นยังไงเรามาติดตามชมกันครับก่อนอื่นนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับข้างหน้ามีคลิปอะไรใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดชมกันนะครับเดี๋ยวการซ้อมเป็นยังไงเราไปติดตามชมกันครับผม